สวัสดีครับกลาดโซเซตี้ครับสำหรับ EP นี้จะมาดูอาการความร้อนขึ้นสูงนะครับแอร์ตัดมีควันขาวคันนี้ลูกค้าทำการเปลี่ยนท่อน้ำทั้งหมดวาล์วน้ำปั๊มน้ำหม้อน้ำระบบหล่อเย็นทั้งหมดมาแล้วนะครับจากการสอบถามข้อมูลจากลูกค้าเคยเปลี่ยนระบบหล่อเย็นทั้งหมดเมื่อประมาณ 7-8 เดือนที่แล้วคลิปนี้ผมจะไปไวนิดนึงนะครับมาถึงขั้นตอนการตรวจเช็คผมได้วัดแรงดันในระบบหล่อเย็นนะครับไม่พบการรั่วซึมได้ทำการติดเครื่องยนต์ดูระบบดูการเปิดปิดวาล์วน้ำนะครับและดูการทำงานของพัดลมหน้าเครื่องทุกอย่างรีเลย์และพัดลมต่างๆทุกอย่างทั้งหมดปกตินะครับทีนี้ในการติดเครื่องสังเกตการผุดของฟองอากาศในน้ำหม้อน้ำตรงนี้ยังไม่สามารถฟันธงได้นะครับว่าปัญหาจุดนี้เกิดจากประเก็นฝาสูบจึงได้นำรถออกไปทำการวิ่งทดสอบนะครับเส้นทางทดสอบจะเน้นสภาพจราจรที่มีการติดขัดเพื่อนๆสมาชิกลองดูวิดีโอประกอบนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าถึงการวิเคราะห์สาเหตุอาการนี้ให้ฟังจากการวิ่งทดสอบระยะทางไปกับ60 กิโลเมตรนะครับไม่พบอาการความร้อนขึ้นเข็มความร้อนที่หน้าปัดนิ่งปกติข้อมูลของอุณหภูมิน้ำที่กล่องจับได้จะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน92องศานะครับทีนี้ไม่พบอาการจึงได้ทำการสอบถามข้อมูลจากลูกค้าเจ้าของรถมีความเข้าใจว่าถังพักในหม้อน้ำจะต้องไม่มีการเติมน้ำนะครับระยะเวลากว่า 7-8 เดือนที่ลูกค้าเคยไปแก้ไขระบบหล่อเย็นมาลูกค้าไม่เคยเติมระดับน้ำในถังพักน้ำเลยจุดนี้เลยเป็นสาเหตุที่ผมสันนิษฐานว่าอาการความร้อนที่ลูกค้าเจอเกิดจากน้ำในหม้อน้ำพองนะครับเพราะในระบบเครื่องยนต์ที่ทำงานจะมีการระบายความร้อนด้วยน้ำยาหม้อน้ำเพราะฉะนั้นน้ำจึงมีการระเหยได้นะครับตรงนี้เลยเป็นจุดที่ผู้ใช้รถทุกท่านจะต้องทำการตรวจสอบระดับน้ำในถังพักน้ำนะครับจุดนี้เลยได้อธิบายข้อมูลให้กับลูกค้าให้มีความเข้าใจใหม่นะครับและระหว่างนี้ให้ลูกค้าทำการหมั่นตรวจสอบระดับน้ำในถังพักถ้ายังมีการขาดหายที่ผิดปกติอีกสเต็ปนั้นถึงจะต้องทำการถอดฝาสูบออกมาตรวจสอบนะครับก็สำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 250,000 กว่ากิโลเมตรนะครับซึ่งก็ได้ทำการส่งมอบให้กับลูกค้าไปวันนี้ก็เป็นวันที่3แล้วที่ให้ลูกค้านำรถไปใช้งานนะครับระหว่างนี้ก็ยังทำการติดตามอาการกับลูกค้าอยู่ลูกค้าก็ยังไม่พบอาการความร้อนขึ้นนะครับในช่วงนี้ก็ได้แนะนำพี่เจ้าของรถไว้ว่าให้หมั่นตรวจเช็คระดับน้ำในถังพักว่ามีการขาดหายที่ผิดปกติอีกหรือไม่นะครับในช่วงนี้ก่อนช่วง1สัปดาห์2สัปดาห์แรกถ้าทุกอย่างระดับเป็นปกติก็ถือว่าน่าจะเป็นไปตามที่ผมได้ทำการสันนิษฐานคาดเดาไว้นะครับแต่ถ้ามีการพร่องจนผิดปกติอีกในจุดนั้นก็เดี๋ยวจะต้องนำรถเข้ามาทำการถอดฝาสูบทำการตรวจสอบนะครับอาจจะมีปัญหาที่ประเก็นฝาสูบนะครับประเก็นแลบหรือว่าตรงไหนเดี๋ยวตรงนี้จะต้องมาดูกันเพราะว่าเราวัดแรงดันรอบนอกแล้วไม่พบรอยรั่วซึมนะครับเกจวัดเข็มไม่ตกไม่มีการรั่วซึมนะครับแต่คาดว่าน่าจะเป็นจากสาเหตุแรกที่ว่าลูกค้ามีความเข้าใจว่าระดับน้ำในถังพักไม่ต้องทำการเติมนะครับซึ่งระยะ 7-8 เดือนที่ผ่านมาในเครื่องยนต์ดีเซลจะต้องมีการระเหยอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็ได้แจ้งข้อมูลให้กับพี่เจ้าของรถไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเคสนี้ก็จบด้วยดีนะครับก็ไม่มีอะไรที่จะต้องแก้ไขหรือจะต้องน่ากังวลสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ใน EP หน้าวันนี้สวัสดีครับ